มันหอมกลิ่นเหมือนเนื้อมะเขือเทศนิดๆด้วยนะเหมือนอาหารอิตาเลียนเหมือนสปาเกตตี้เนื้อค่ะหอมมากสวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะกูเนี่ยอยู่นิวยอร์กมาได้หลายอาทิตย์แล้วก่อนมาเนี่ยคิดว่าที่นี่จะเป็นทางเท้าเรียบๆนะคะไฮโซสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะคะที่นี่เนี่ยมีของวางตั้งอยู่ระเกะระกะนะคะเต็มไปหมดเลยรวมถึงค่ะพ่อค้าแม่ขายก็เยอะมากๆค่ะเป็นร้านค้าแผงลอยแบบนี้แหละค่ะเราจะเห็นนะคะนี่เลยร้านข้างทางเนี่ยขายฮอทดอกขายพิซซ่าขายอาหารต่างๆนานาจากทั่วโลกเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะก็มีขายของเหมือนกันกระเป๋าของที่ระลึกขายหนังสือพิมพ์บางทีก็มายืนขายมีด้วยกันค่ะซึ่งตรงนี้คุณว่ามันเป็นอะไรที่แปลกคนไม่ค่อยจะมาเห็นกันนะคะก็เลยคิดว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยเดินเล่นในนิวยอร์กซิตี้แล้วก็ตระเวนกินร้านรถเข็นของที่นี่ค่ะซึ่งเขาเรียกกันว่าฟู้ดทรัคนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่แรกเลยค่ะถ้าพูดถึงอาหารการกินในนิวยอร์กเนี่ยน้อยคนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมจะนึกถึงร้านอาหารข้างทางหรือว่าร้านรถเข็นเพราะสตรีทฟู้ดมักไม่ใช่ภาพจำของนิวยอร์กที่เราคุ้นเคยกันค่ะแต่ว่าความจริงแล้วนะคะนิวยอร์กเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคือแหล่งรวมร้านอาหารข้างทางมหานครแห่งนี้มีร้านข้าวข้างทางไม่ต่ำกว่า 20,000 ร้านเพราะฉะนั้นนะคะออกตัวก่อนเลยค่ะต่อให้กู๊ดอยู่ที่นิวยอร์กเป็นเดือนเป็นปีก็คงจะพาไปชิมไม่ครบทุกร้านจริงๆค่ะแล้วแทบทั้งหมดก็จะมีชาวต่างชาติทั้งจากจีนอินเดียมาเลเซียเกาหลีกรีซและประเทศอื่นๆจากทั่วโลกเลยนะคะเป็นเจ้าของร้านรวงเหล่านี้ความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมของผู้คนในนิวยอร์กนี่แหละค่ะทำให้เราสามารถลองชิมอาหารจากทั่วทุกมุมโลกได้ตามท้องถนนทั่วไปในนิวยอร์กกลายเป็นเสน่ห์ของอาหารการกินที่นี่เลยนะคะเพราะเขามีการผสมผสานดัดแปลงรสชาติอาหารจากทั่วโลกให้ถูกปากคนท้องถิ่นมาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่ร้านแรกของเรากันเลยค่ะย่านที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นย่านหรูเลยอยู่ระหว่างเซ็นทรัลพาร์คกับไทม์สแควร์ค่ะก็จะมีโรงแรมดังๆ5 ดาว 6 ดาวอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะแต่สังเกตไหมคะว่าที่กูพูดเนี่ยไม่ได้โม้นะเรื่องที่นี่เนี่ยมีร้านขายอาหารอยู่ทุกหัวมุมถนนจริงๆตรงนู้นเห็นไหมคะเขาจะมีร้านขายฮอทดอกอยู่ตรงนั้นค่ะส่งกลิ่นหอมมาเลยนะคะแต่ถ้าไม่อยากเดินข้ามทำยังไงอยู่ฝั่งนู้นก็มีค่ะคุณผู้ชมแค่ระยะทางแค่นี้มีร้านอยู่2 ร้านด้วยกันเลยค่ะซึ่งที่มีแต่ฮอทดอกนะคะเพราะว่านิวยอร์กเนี่ยค่ะเขาขึ้นชื่อมากเลยว่าเป็นต้นกำเนิดของฮอทดอกในอเมริกานะคะที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจะมีความวุ่นวายนิดๆค่ะคนข้ามไปข้ามมาสัญญาณให้เดินได้แล้วแต่รถก็ยังมาต่อนะคะก็จะดูแบบคล้ายๆกรุงเทพนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมบางจุดนะคะเราก็จะเห็นว่ามีตู้ไปรษณีย์เนาะสีน้ำเงินบางจุดก็จะมีเป็นจุดที่สำหรับเอาไว้ใส่พวกหนังสือพิมพ์ให้คนมาซื้อตรงนู้นนะคะก็จะเป็นป้ายรถเมล์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่านิวยอร์กมันมีความสับสนวุ่นวายโอลหม่านเหมือนกับกรุงเทพเลยค่ะลืมใส่หน้ากากไม่มีอะไรค่ะเมื่อกี้กินน้ำขอโทษทีแต่ถ้าสังเกตดูค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาเลิกใส่หน้ากากกันแล้วนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่หรือว่า herd immunity แล้วคนนิวยอร์กฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยประมาณ 80% ได้ค่ะเขาก็เลยให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดนั่นเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่หน้ากากนะคะลืมขอโทษค่ะเด่นมากมาแต่ไกลเลยอันนี้คือสิ่งที่ถ้าเมืองไทยเราจะเรียกกันว่าร้านรถเข็นค่ะแต่เมืองไทยเราจะเป็นรถเข็นแบบนี้ไปใช่ไหมคะหรืออย่างมากก็จะเป็นเหมือนกับมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเป็นร้านพ่วงแต่ที่นี่เขามาเป็นฟู้ดทรัคค่ะแบบนี้เลยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะร้านนี้แหละที่ตามหาเลยจริงๆคือตอนแรกร้านนี้ขายทาโก้ชื่อเบอร์เรียแลนเดียค่ะเขาบอกว่าเป็นฟู้ดทรัคหรือว่าร้านรถเข็นที่ได้รับรางวัลระดับประเทศเลยค่ะอร่อยมากคนเยอะมากมีชื่อเสียงมากๆ
แต่ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีจุดตั้งอยู่ที่นู่นนะคะแถวย่านคนไทยควีนต้องนั่งรถไปชั่วโมงกว่าก็กำลังดูว่าเราจะไปดีไหมนะปรากฏเดินมาปุ๊บเขามาอยู่ที่นี่ด้วยเดี๋ยวสั่งซื้อเลยค่ะเนี่ยรถเข็นบ้านเขาที่ขายอาหารจะดูแบบเป็นรถบรรทุกที่พร้อมมากมีทิชชู่มีที่ใส่ซอสอันนี้เหมือนจะยกขึ้นมาได้ด้วยเนาะสำหรับแบบนี้นั่งกินมีตั้งแต่4 US ดอลลาร์ถึง10ก็จะมีตอร์ติย่าที่เป็นเหมือนกับไอ้นาโชอะค่ะที่ทำมาจากเขาเรียกนะแป้งข้าวโพดอร่อยมีซาวครีมด้วยอร่อยมากบาริโต้อันนี้ก็ชอบเป็นเหมือนแรปห่อข้างในก็จะมีพวกผักมีเนื้อสัตว์คล้ายๆแซนด์วิชนั่นแหละค่ะทาโก้อันเนี้ยจะเหมือนทรงหมวกเม็กซิกัน What would you recommend? Beef please must be good thank you นี่ด้วยความที่ตรงเนี้ยคนมารอกันเยอะมากเลยก็จะมีคิวให้ด้วยค่ะของเรา56023ก็ต้องนั่งรอนิดนึงเห็นไหมว่าร้านอาหารข้างทางนิวยอร์กเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคนชอบกินมากคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ใช่นั่งกินก็นั่งรอค่ะตื่นเต้นได้มากินอาหารข้างทางนิวยอร์กไม่หรอกคือเราตอนก่อนเรามาเราดูแต่ละคลิปของคนที่เขามานิวยอร์กกันเขาก็จะพาไปกินร้านอาหารมิชลินใช่ไหมร้านอาหารแบบในไชน่าทาวน์ในลิตเติ้ลอิตาลีในที่ต่างๆซึ่งดูแล้วมันแพง เราจะเก็บตังค์ไว้ช้อปปิ้งเราก็เลยจะกินอาหารข้างทางแบบนี้แหละเม็กซิกันของเราค่ะอยู่ในถุงนะคะกระดาษสีน้ำตาลมีความเป็นอเมริกันมากๆเลยเนาะถุงกระดาษน้ำตาลแต่เราเถียงกันอยู่ค่ะว่าไซส์ของบาริโต้เนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนกัน ถามน้องคนขายเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นไซส์เล็กจะมีไซส์ใหญ่ด้วยแบบนี่คือไซส์เล็กแล้วเหรอแล้วไซส์ใหญ่จะขนาดไหนนี่มันเป็นแรปแบบนี้ยังไงก็กินได้โอเคแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดแบบเกินจะต้านทานอันนี้รับได้ค่ะอันนี้คือเจ้าเบอริโต้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเขาบอกว่าเป็นไซส์สแน็คค่ะสแน็คคือของว่างใช่ไหมทำไมสแน็คเขาใหญ่จังนี่อย่างที่บอกเลยเจ้าเบอริโต้เนี่ยค่ะจะคนละอย่างกับทาโก้เนาะอาหารเม็กซิกันก็คือจะเป็นแป้งวางไว้แล้วก็ใส่ไส้ตรงกลางแล้วก็แรปค่ะอันนี้เนื้อเขาบอกอร่อยมากมันหอมกลิ่นเหมือนเนื้อมะเขือเทศนิดๆด้วยนะเหมือนอาหารอิตาเลียนเหมือนสปาเกตตี้เนื้อค่ะหอมมากข้างในเป็นข้าวเนื้อแล้วก็ถั่วเหมือนที่บอกว่าคนเม็กซิกันเนี่ยเขาจะไม่ทานเนื้อเยอะเขาจะทานเป็นพวกถั่วพวกแป้งเยอะจะมีถั่วแบบเป็นร้อยๆอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ถั่วดำมีข้าวแต่ไม่เหมือนข้าวไทยนะข้าวเขาจะเม็ดเหมือนข้าวอินเดียค่ะยาวๆร่วนๆมันก็มีเนื้อด้วยอร่อยอยู่นะคะแต่แอบผิดหวังนิดนึงคุยกับพี่ท็อปว่าอาหารเม็กซิกันเนี่ยมันต้องเผ็ดร้อนมากๆบอกเขาเลยว่าขอเผ็ดนี่ไม่รู้สึกเผ็ดเลยมันเป็นเผ็ดที่แบบจี๊ดมากๆมันแค่กลิ่นเครื่องเทศมันไม่ได้เผ็ดแบบพริกบ้านเราแต่ก็อร่อยดีค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่อาหารเม็กซิกันที่ดีค่ะแล้วกินอิ่มแล้วพาไปชิมร้านอื่นต่อค่ะตอนนี้ตามหาร้านน้ำนะคะนิวยอร์กร้อนมากหิวน้ำค่ะเจอเลยอันนี้เป็นร้านน้ำถ้าบ้านเราก็เหมือนกับร้านรถเข็นเนาะแต่นี้น่ารักมาก Hi can I have a small cappuccino please
แล้วก็ความน่ารักคือไม่ได้ขายแค่น้ำนะ มีขายพวกขนมปังครัวซองมาการองอย่างเงี้ยฮิตมัฟฟินเป็นพวกเบเกอรี่ทั้งหมด หรือว่าถ้าเอาแบบง่ายๆเลยอย่างเงี้ยก็จะมีพวกเนี่ยโอริโอบัตเตอร์คือตามฟู้ดทรัคอะราคาก็จะแพงกว่าหน่อยนึงแต่ว่ามันสะดวกค่ะ คือเราไม่ต้องเดินเข้าเดินออกเดินตามหาอยู่ตามถนนแบบนี้เจอปุ๊บซื้อได้เลยค่ะ ใช่เหมือนทุกที่เลยอะคือมันเป็นวัฒนธรรมคนอเมริกันเนาะเขาจะพยายามมีแบบเป็นทิปบ็อกซ์หรือว่าเป็นแก้วอย่างเงี้ยให้ใส่ทิปปกติเขาก็จะใส่กันแบบ1หรือแบบ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าออเดอร์มากหรือน้อยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คนเนี่ยชอบฟู้ดทรัคมากกว่าร้านอาหารเพราะถ้าร้านอาหารเนี่ยเขาจะคิดค่าทิปทั้งหมด 20%สมมติเรากินไป100เหรียญก็ 3,000 เราก็ต้องจ่ายค่าทิปอีก20เหรียญคือ600 บาทค่ะได้แล้วแปลกมากเลยค่ะคือกาแฟเขาเป็นกาแฟสดเนาะอันเนี้ย120 บาทก็ราคาเหมือนเมืองไทยแต่ Red Bull เนี่ยทำไม150ไม่เข้าใจเป็นชุมชนนะคะร้านรถเข็นเลยค่ะแล้วก็เนี่ยฮะถ้าเพื่อนๆเห็นเขาจะมีจักรยานเช่าที่ปั่นชมเมืองกันนี่กันเป็นนักท่องเที่ยวแบบว่าซิ่งเลยเป็นแก๊งเลยด้วยเนี่ยแต่เราชื่นชมนิวยอร์กอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมคือเขาจะมีทางจักรยานแยกออกมาเลยแล้วก็จะไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยไม่กล้ากลัวแสดงว่าจักรยานที่นี่ต้องดุแน่ๆเลยค่ะอยากเดินไปแอบดูตรงนั้นได้ไหมคะเผื่อมีอะไรอร่อยอันนี้คือกลางเมืองมากๆนะอยากให้ดูตึก3 ล้อก็มาค่ะกาแฟรถเข็นเขาใช้เครื่องทำกาแฟประมาณ 4-5 แสนบาทเมืองไทยเลยเนาะเครื่องเขาแพงมากร้านนี้ก็ขายฮอทดอกเห็นป้ายไหมคะคุณผู้ชมแล้วตรงข้ามกันอ่ะไม่ถึง5 ก้าวเดินข้ามก็ขายฮอทดอกร้านนี้ก็ฮอทดอกแต่สังเกตเหมือนคนที่ขายพวกฮอทดอกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับไม่ใช่คนฝรั่งเนาะเหมือนแบบผมสีทองตาสีฟ้าจะเป็นคนเม็กซิกันมากกว่าร้านถั่วเป็นคนอินเดียค่ะนี่เหมือนเมืองไทยเลยเนาะนี่ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์คนก็เลยจะมาหยุดถ่ายรูปกันรู้แล้วพอเขาเห็นคนอยู่ตรงไหนเยอะร้านก็จะตามไปที่นั่นค่ะขอนั่งกินกาแฟก่อนนะนั่งกินกาแฟเดี๋ยวไปพักชิมกาแฟแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะแบกระดินที่นี่ก็มีนะคะขายกันหน้าตึกเขาเลยค่ะคือนิวยอร์กมันเป็นเมืองแปลกนะเดี๋ยวก็แบบมีลมเดี๋ยวบางจังหวะมันก็จะเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบร้อนอ้าวขึ้นมาเลยบางจังหวะก็จะแบบไม่มีแดดอย่างนี้เลยค่ะสนใจกระเป๋าไหมคะช้อปปิ้งได้เลยใช่เรามาลองดูกันไหมว่าวันนี้เราจะเจอร้านฮอทดอกกี่ร้านโอ้โหถ้านับนี่ก็6 ร้านแล้วนะเยอะมากตอนนี้8 ร้านแล้วเสื้อพี่เขาเท่อะร้านรถเข็นที่รับบัตรเครดิตแล้วก็มีเครดิตการ์ดวีซ่าดิสคัฟเวอร์อเมริกันเอ็กซ์เพรสรับหมดสุดยอดนี่นะที่บอกอยู่ดีๆก็จะทำทางเท้าทำถนนเลยก็ตั้งขึ้นมาเลยเขาข้ามแล้วอ่ะเราข้ามไหมอ่ะมันไปเลยเราเดินตามเจ้าถิ่นอ่ะเนี่ยแป๊บนึงมันก็จะเขียวครับแล้วก็มีร้านถั่วค่ะถั่วร้านที่2ฮะนี่ไงกูเจออย่างนึงแล้วคุณผู้ชมเขาจะมีป้ายเหมือนใบขออนุญาตเมื่อกี้ที่ตรงนู้นก็ถ่ายเป็นเนี่ยโมบายฟู้ดเวนดอร์ก็คือต้องขออนุญาตก่อนถ้าไม่มีตั้งไม่ได้อย่างนี้นี่เองเหมือนบ้านเราเมืองไทยมีไหมขออนุญาตไม่แน่ใจเขาเรียกว่าพื้นที่ผ่อนผันแต่คือจะไม่ต้องมานั่งขอเป็นลายอักษรหรือว่าเป็นใบอนุญาตอย่างนี้ก็รู้กันก็คือจะเป็นพื้นที่ผ่อนผันก็คือเข็นรถเข็นมาขายได้เลยแต่ถ้าตรงไหนที่ไม่ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะมากวดขันนิดนึงประมาณนั้นแล้วมีจักรยานนะขับมาตลอดเลยเจอร้านถั่วอีกแล้วแข่งกันมากเลยแล้วร้านถั่วทุกคนนะคะจะเป็นคุณลุงถ้าไม่ใช่คนอินเดียก็น่าจะเป็นคนปากีค่ะไม่ก็คนบังกลาเทศค่ะ
11 นี่ฮะร้านที่ 9 ร้านที่ ไม่นับแล้วร้านฮอทดอกอ่ะทุกคน เลิกนับ มันเยอะมากอ่ะมีเป็นพันอ่ะก็ถึงบอกว่าย่านเนี้ยเป็นย่านใจกลางเมืองเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะดูแบบสะอาดเรียบร้อยไฮโซเหมือนที่เราเห็นในหนังใช่ไหมคะปรากฏไม่นะมันก็มีความบ้านๆอยู่ในนิวยอร์กด้วยนะคะดูพี่เขาจอดรถเที่ยวดินี่เขาก็นอนเล่นจอดรถเขาก็จอดเหมือนตรงกลางจะเป็นที่จอดรถใช่ไหม 10 คะ เลนที่ขั้นระหว่าง เลน จักรยาน เลน กับ ผ่อนผันเงี้ยเหรอคะ ครับผมมันจะมีเลนผ่อนผันสำหรับรถจอดรถอยู่ อ๋อเนี่ย แต่ถ้าซอยเล็กก็จอดริมได้เลย อ๋อ ถ้าเราไม่แย่ขาลงเท้าอ่ะ ร้านนี้ซื้อไม่ได้อ่ะแต่อยากให้ดูค่ะ คือเห็นปุ๊บรู้เลยว่าขายอะไรค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆที่นิวยอร์กเนี่ยกัญชาเป็นคล้ายๆกับสิ่งถูกกฎหมายเนาะถ้าซื้อถูกที่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเราก็เลยจะเห็นว่ามีรถฟู้ดทรัคขายขนมที่ทำจากกัญชาค่ะ จากย่านไฮโซกลางเมือง เราก็นั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานี Canal Street เพื่อมาตามหาร้าน Link's Fresh Made Sweet Mini Cake แปลตรงตัวเลยนะคะก็คือร้านขนมเค้กของคุณหลิงนั่นเองค่ะ แล้วย่านที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไชน่าทาวน์ของนิวยอร์กค่ะ คล้ายๆกับเยาวราชบ้านเราเลย แต่พอได้มาเดินได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วนะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะคล้ายกับสำเพ็งมากกว่าค่ะ เพราะอะไรใช่ไหมคะ ลองดูสิคะ เราจะเห็นพ่อค้าแม่ขายวางกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า สินค้าหน้าตาคล้ายๆแบรนด์ดังเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะคะ แถมราคาเนี่ยก็ล่อตาล่อใจจนมีคนเดินดูเดินซื้อ เกิดการจราจรติดขัดบนทางเท้าเป็นช่วงๆมานิวยอร์กครั้งนี้นะคะ ได้เห็นอะไรที่ไม่คิดว่าจะเห็นในนิวยอร์กเยอะมากๆแต่เจ้าสิ่งที่อยากจะเห็นอย่างร้านเค้ก Link's Fresh Made Sweet Mini Cake นี่สิคะตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีค่ะถามคนนั้นถามคนนี้ถามไปถามมาปรากฏว่าร้านเพิ่งปิดไปเองค่ะคุณผู้ชมเพราะรูปหน้าปกมันน่าจะอยู่ข้างนอกอะตอนแรกเนี่ยเสียใจมากคิดว่าอดกินขนมหวานแล้วแน่ๆแต่โชคดีมากเลยค่ะเหลือบไปเห็นรถขายไอศครีมพอดีเลยสาวกไอศครีมคะใครมาที่นิวยอร์กต้องมากินไอศครีมซอฟต์เซิร์ฟให้ได้เลยนะคะเพราะที่นี่คือบ้านเกิดของไอศครีมซอฟต์เซิร์ฟเนื้อนุ่มละมุนลิ้นเลยล่ะค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินไอศครีมคลายร้อนก่อนนะคะพี่ท็อปบอกว่าเขาเป็นเหมือนแบบแฟรนไชส์ที่มีร้านวิ่งรอบเลยเพราะพี่ท็อปเห็นยี่ห้อนี้เยอะมาก Hi, can I get half and half please? It's vanilla, right? Vanilla and chocolate. Thank you. เขามีเหมือนเม็ดไอ้นี่ด้วยนะวานิลาค่ะ คือเขาไม่ได้ใช้แต่งกลิ่นวานิลาเป็นวานิลาจริงๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะว่ามันเป็น2สีเหมาะสำหรับคนที่อยากกินทั้งช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาอุ้ยนุ่มมากคือต้องบอกว่าที่นิวยอร์กมันไม่ได้หนาวนะช่วงนี้จริงๆมันร้อนด้วยซ้ำพอมากินอย่างเงี้ยมันชื่นใจมากเลยแล้วไม่ได้มีเรากินคนเดียวนะตอนนี้ทุกคนแบบเนี่ยไอติมขายดีมากค่ะน้องๆชอบนี่ก็ซื้อให้น้องๆกินกันมันรสชาติคล้ายๆแบบ Dairy Queen นะคือมันนุ่มแล้วมันใช้ส่วนผสมของนมกับวานิลลาเป็นสำคัญแต่จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยมันอร่อยกว่ามากอ่ะดูน้องกินมีความสุขมากเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกว่าถ้าชอบเปรี้ยวๆให้กินเป็นซันเดย์แต่ถ้าชอบหวานๆนะให้กินแบบนี้เขาบอกว่าเด็กอ่ะ
จะชอบที่สุดคืออันนี้ สีสันนะ ใช่ มีตั้งแต่3ดอลลาร์ก็คือ90 บาทจนถึงอันนี้5เพราะมันอันใหญ่มากก็คือ150สบายใจ แต่มันแน่นมากนะเขาบอกตรงไปสุดด้านล่างเลยอะ เขากดแบบลงมาให้ถึงมาก สบายใจแล้วค่ะ ไม่ได้กินเค้กก็ได้กินไอติม เดี๋ยวกินไอติมสักพักหนึ่งจะพาไปกินอาหารฮาลาลที่เขาบอกว่าเป็นตำนานสตรีทฟู้ดนิวยอร์กเลยค่ะ ฟู้ดทรัคอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครมานิวยอร์กแล้วห้ามพลาด ก็คือฮาลาลฟู้ดทรัคนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ โดยเขาจะเน้นอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อแพะ เนื้อแกะ เนื้อไก่ เสร็จแล้วก็นำเนื้อมาหมักเครื่องเทศนำไปปิ้งย่าง เวลาที่เราเดินผ่านร้านแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมเตะจมูกขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ตอนแรกเนี่ยนะคะกูตั้งใจว่าจะพาคุณผู้ชมทุกคนมากินร้านดังอย่างร้าน The Halal Guys แต่ว่าดูสิคะคุณผู้ชมพอมาถึงปุ๊บนะคะ คนต่อคิวเยอะมาก ประมาณสัก100 คนได้ค่ะ ดูทรงแล้วเนี่ยของน่าจะหมดก่อนถึงคิวเราแน่นอน ก็เลยเปลี่ยนแผนดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกู๊ดจะพามาตามหาฮาลาลฟู้ดทรัคอีกที่หนึ่งที่อร่อยแล้วก็ขึ้นชื่อมากๆด้านรสชาติจัดจ้านค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้าน The Soho Halal Guys กันค่ะ คือย่านนี้มันคือย่านที่เขาเรียกว่าโซโหโนโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นย่านตรงกลางเมืองเนาะเขาบอกว่ามันจะมีอย่างเงี้ยค่ะเป็นฟู้ดคาร์ทเหมือนกันมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเปิด 24 ชั่วโมงเลยซึ่งมันจะแปลกมากทุกคนคือในนิวยอร์กในเมืองต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดกัน 24 ชั่วโมงทุ่ม 2 ทุ่มเขาก็กลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะแต่จะมีร้านหนึ่งที่คนที่ชอบไปเที่ยวตอนกลางคืนชอบดูสีสันอะไรแบบเนี้ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาคลับบิ้งไปเที่ยวกลางคืนเสร็จปุ๊บออกมาร้านนี้ยังไงก็อยู่รอเขาค่ะ นี่เหมือนย่านช้อปปิ้ง ใช่ก็จะบอกว่าที่นี่มันเป็นย่านเหมือนแบบช้อปปิ้งร้านเปิดแบบดึกๆ3 ทุ่ม 4 ทุ่มปิดอย่างเงี้ยค่ะมีร้านอาหารปิดเที่ยงคืนมีผับมีบาร์ปิดตี 2 ตี 3ปิดมาปุ๊บหิวทำอะไรกินเนี่ยแหละค่ะ The Halal Guys ค่ะเป็นฮาลาลคาร์ทนะคะ ตึกสวยมากนะระหว่างที่หลงก็ให้ดูตึกสวยๆไปก่อน แสดงว่าต้องไปฝั่งนู้นข้ามก่อนโอเคแล้วดูวิธีการตรวจโควิดของเขาดิเป็นรถตู้นอกจากจะมีรถขายอาหารแล้วยังมีรถตรวจโควิดที่เข้าไปนั่งเสร็จปุ๊บแล้วออกมาแล้วเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ภายใน12 ชั่วโมงเขาจะส่งมาค่ะอุ้ยสวยอ่ะ ศิลปินมาก 100% ฮาลาลคือเผื่อแบบหลายคนอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอาหารฮาลาลเนอะเขาจะเป็นอาหารเฉพาะสำหรับมุสลิมก็คือเขาจะมีฮาลาลก็คือทานได้กับฮารามที่ห้ามอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่คนมุสลิมเนี่ยทำสำหรับเพื่อคนมุสลิมเลยก็จะไม่มีหมูไม่มีส่วนผสมต้องห้ามไม่ใส่แอลกอฮอล์แบบนี้ค่ะซึ่งคนนิวยอร์กที่เป็นฝรั่งที่ไม่ใช่มุสลิมก็ชอบกินเพราะอะไรใช่ไหมคะดูราคา 4.99 5.99 5.96 แล้วให้เยอะมากซึ่งมันถูกมากคุณผู้ชมถ้าเทียบกับราคาแมคโดนัลล์หรือว่าเบอร์เกอร์คิงที่นี่แล้วนอกจากนี้ร้านนี้ค่ะเด่นมากเขาเปิด 24 ชั่วโมงคือหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเลยค่ะคนก็เลยมากันเยอะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอาหารอะไรบ้างค่ะ Hi can I have one Philly cheesesteak please andเอาชิคแมนชูเรียนด้วยเหรอ one chicken Manchurian as well คือเห็นแบบนี้นึกว่าจะมีแต่อาหารมุสลิมใช่ไหมคะหรือว่าอาหารตะวันออกกลางไม่ใช่ค่ะนี่มีทั้งอิสราเอลจีนอินเดียอันนี้รู้สึกจะเป็นของบราซิล
ชีสเบอร์เกอร์ก็อเมริกัน อาหารจีนก็มีนะฮอทดอกก็มี อันนี้ก็อาหารจีน จริงๆแล้วเหมือนเป็นอาหารจากทั่วโลกเลย แต่ว่าวิธีการทำกระบวนการแล้วก็ส่วนผสมอะคุณผู้ชมคือฮาลาลมุสลิมทานได้ค่ะ นี่มี Facebook ด้วยนะ โปรโมทด้วย ไม่น่าเชื่อนะ ร้านเล็กๆอะแต่ถ้ามองเข้าไปอะเขาจะเป็นครัวอยู่ข้างในคือทำกับข้าวได้หมดเลยเอาสแนปเปิลไหมเป็นเลมอนทีอะมะ เลมอนทีครับ โอเค เย็นด้วยร้านนี้so is it open 24 hours no not anymore เอามิดไนท์สมัยก่อนเปิด 24 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือแค่เที่ยงคืน ตึง แต่เขาดังมาก เพราะว่าสมัยก่อนอย่างเงี้ยไปเที่ยวมากลางคืนก็มากินที่นี่ได้ พี่ท็อปมันไม่ใช่ใบอนุญาต มันเป็นใบตรวจสอบว่าสะอาดไหม sanitary inspection grade A แสดงว่าสะอาดมาก แล้วแบงค์เขาก็เหมือนกันมากนะ แบงค์10 2 3 4 งงมากเลยค่ะ กับแบงค์ของเขา Thank you คนอื่นถือถุงเสื้อผ้า เราถืออาหารค่ะ ให้รู้ไปเลยว่าเราสายไหน คือรถก็จะเลี้ยว คนก็จะเดิน นิวยอร์กค่ะ นิวยอร์กวิลาซี่เชค เอาเหรอ พอเถิด ร้อนมาก นี่ อันนี้คือฟิลลี่สเต็กนะคะเบอร์เกอร์หอมหัวใหญ่ที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยไม่ใช่แฮมนะคะ บอกว่าเป็นเนื้อสเต็กถ้าไม่ใช่เนื้อสโลนก็เป็นเนื้อริบอายแต่ว่าเขาหั่นให้บางมากๆเลยเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะคือมันมีต้นกำเนิดมาจากตามชื่อเลยฟิลลี่ชีสสเต็กก็คือฟิลาเดลเฟียค่ะก็เป็นรัฐหนึ่ง มันอร่อยมากที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยเขาบอกว่าจะมีร้านขายฮอทดอกอยู่ร้านหนึ่งเอาฮอทดอกจากนิวยอร์กไปขายปรากฏว่าคิดว่ามันยังไม่โดนไม่ถูกใจคนท้องถิ่นก็เลยปรับขนมปังเนี่ยสังเกตไหมคะจะคล้ายๆกับฮอทดอกแต่ว่าตัวของข้างในอ่ะเขาไม่ใช้ไส้กรอกนะเขาใช้เป็นตัวของเนื้อนั่นแหละค่ะแล้วก็หั่นให้บางที่สุดเลยใส่กับหอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่ผักสลัดนิดหน่อยที่สำคัญเลยเขาใช้ชีสที่มีชื่อเสียงของบ้านเขาปรากฏคนชอบกว่าฮอทดอกอีกที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยเขาก็เลยจะทานแบบนี้กันเยอะแล้วจากฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็เลยกระจายไปตลอดเลยนะคะทุกรัฐของอเมริกาตอนเนี้ยฟิลลี่ชีสสเต็กก็เหมือนกับเป็นฮอทดอกอย่างที่2ค่ะเป็นสตรีทฟู้ดของที่นี่ค่ะอร่อยเขาให้เนื้อเยอะมากตอนแรกคิดว่าขนมปังจะหนาคุณผู้ชมแล้วเนื้อจะเป็นตรงกลางเหมือนที่เราเคยชินถูกป่ะขนมปังใหญ่ๆมีแต่เนื้อนิดๆให้เห็นแบบมีเนื้อนะอันนี้ไม่ใช่พอแหวกดูปุ๊บแบบเนื้อเต็มตลอดเส้นทางเลยค่ะเคยเลยนะถ้าสมมติว่าอันเนี้ยคือมันราคา499 150แต่เนื้อมันเยอะมากเราแทรกไปตลอดทางมีชีสอยู่ข้างในด้วยก็คือคุ้มราคา ใช่มันคุ้มราคามากค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็น Chicken Manchurian ไม่ทายว่าเป็นอาหารอะไรแมนจูน่าจะจีนแม้แต่คนอเมริกันก็คิดว่าChicken Manchurian เนี่ยต้องเป็นอาหารจีนแน่ๆเพราะว่า Manchurian ใช่ไหมคะเป็นอาหารอินเดียที่ทำเรียนแบบอาหารจีนค่ะเนี่ยกูถึงบอกว่าเสน่ห์ของนิวยอร์กอยู่อย่างหนึ่งคือการที่เขามีคนจากทั่วทุกมุมโลกเลยมาอยู่ด้วยกันบางทีคนอินเดียเห็นคนจีนทำอาหารแบบนี้ทำไก่แบบนี้ใส่เครื่องเทศแบบนี้ใส่ซอสอะไรนะซอยซอสถั่วเหลืองไปอร่อยเอามาทำตามบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำแบบจีนจ๋าเลยเพราะเขาก็ต้องการให้คนอินเดียที่ติดเครื่องเทศอย่างเงี้ยหรือว่าติดข้าวแบบอินเดียเนี่ยได้ทานด้วยก็เลยผสมกันทั้งอินเดียเห็นไหมคะข้าวแล้วก็จีนที่เป็นตัวของไก่ Chicken Manchurian เนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นอาหารจีนแต่จริงๆไม่ใช่นะคะอารมณ์เหมือนอะไรนะคุกกี้สิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลอดช่องสิงคโปร์เนาะขนมโตเกียวอย่างบ้านเราบางทีคิดว่าของญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่ใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็อร่อยมากแต่อันเนี้ยเผ็ดกว่าร้านที่บอกว่าเป็นร้านอินเดียที่เป็นอินเดียในตำนานอันนี้ร้านนี้เผ็ดมากแต่แบบคนไทยกินแล้วโอเคแบบเหงื่อออกเลยค่ะ คือข้าวแบบอินเดียจากไก่แบบจีนผสมกันเรียก Chicken Manchurian แต่เป็นลูกครึ่งอินเดียนจีน
กินกี่ร้านคะเนี่ยตั้งแต่ไปกินพิซซ่าชิ้นเบิ้ลเริ่มมากิน lobster ไปกินอาหารเม็กซิกัน มีกินกาแฟ กินอาหารอินเดีย กินอาหารอียิปต์มากินอันนี้เกือบ10 ร้านได้นะคุณผู้ชม โอ้โห ต้องบอกวันนี้คืออิ่มจนจุกมากเลย พาทุกคนมาได้เห็นแล้วนะคะว่าจริงๆ เนี่ยบางครั้งเรามักจะคิดว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีความซีวิไลซ์หรูหราไฮโซตามภาพที่เราเห็นกัน แต่จริงๆ อันนั้นน่ะมันเหมือนเป็นภาพที่เขาอยากให้ทุกคนเห็น บางทีถ้าเราได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของในแต่ละท้องถิ่นจริงๆอ่ะเราจะเห็นว่าเขาก็ไม่ต่างกับคนไทยนักหรอกค่ะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่คล้ายคลึงกันมากมาย วันนี้ก็เลยพามาให้ดูให้ชมกันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมต้องไปเดินย่อยก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเที่ยวกันต่อค่ะ ถึงจะไปย่อยแต่อันนี้ก็ไม่ให้นะห่วง มันอร่อย ต้องให้ท็อปดิชิมเสร็จแล้วก็ส่งมา ไม่ค่ะ ซื้อใหม่ ไปค่ะ ไปซื้อใหม่มาตะกี้นะฮะหลงจำทิศไม่ได้แล้วทีนี้ใช่ไหมเหมือนที่จะบอกไหมข้าวต่างแล้วก็ไอตัว ใช่ เครื่องแกงคิดตั้งนานไม่ต้องตกใจจ้ะมาแน่เขามาแน่ เขามาแน่